ผมมาฮ่องกง3 ปีติดเพราะว่ามาขอพรที่วัดแห่งหนึ่งแล้วได้ครับนั่นเลยเป็นเหตุผลครับที่ผมเลยต้องกลับมา3 ปีติดเพื่อทำการแก้บนกับสิ่งที่ขอเอาไว้ฮะแต่จริงๆแล้วครับอย่างที่บอกไปว่าฮ่องกงเนี่ยหลายๆคนอาจจะมาเพื่อกินเพื่อช็อปเพื่อเที่ยวแต่อีกหนึ่งเหตุผลที่หลายๆคนมาที่นี่คือมามูฮะและแน่นอนนะครับว่าฮ่องกงเองครับภายใต้ตึกสูงเหล่านี้กลับมีเบื้องหลังครับที่เรียกได้ว่าเป็นศาสตร์แห่งความเชื่อที่แพร่กระจายอยู่ทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยซ่อนอยู่ในทุกมุมเมืองเราจะมีวัดเก่าแก่ที่เล่าขานกันมานานว่าถ้าใครมาขอพรมักจะได้สมหวังตั้งแต่วัดที่ว่ากันว่าเทพแห่งด้ายแดงจะผูกโยงชะตาของคน2 คนเข้าหากันวัดที่เป็นที่พึ่งของนักเรียนนักศึกษาและคนที่อยากให้ความยุติธรรมอยู่ข้างตัวของเขาและวัดที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการเปิดทรัพย์พิธีขอเงินจากเจ้าแม่ที่ไม่เหมือนที่ไหนและแน่นอนนะครับวัดสุดท้ายที่ผมมาขอพร3 ครั้งติดแล้วได้ทั้ง3 ครั้งเลยจำเป็นต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คนไทยมาเยอะจนเรามีภาษาไทยครับสตาฟก็พูดไทยได้นะครับแล้วก็มีทัวร์ไทยมาแล้วก็ไหว้ตามได้เลยเราจะไปเจาะข้อมูลเบื้องหลังว่าสิ่งเหล่านี้คือความเชื่อเหตุผลหรืองมงายกับการกลับมาฮ่องกงอีกครั้งฮ่องกงสายมู2025สวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ฮ่องกงนะฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่งจริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่แรกเนี่ยตั้งใจมาฮ่องกงเพราะว่ามีภารกิจหนึ่งที่รู้สึกว่าจำเป็นต้องทำครับก็คือผมเนี่ยมาไหว้วัดหนึ่งนะครับซึ่งมานี่เป็นปีที่3ติดแล้วนะครับครั้งแรกที่ผมไปวัดเนี่ยผมไปขอพรแล้วก็ขอแค่ว่าถ้าเกิดว่าได้ตามที่ขอจริงๆนะครับผมจะกลับมาไหว้ใหม่ในปีถัดไปซึ่งปรากฏว่าสิ่งที่ผมขอเนี่ยตอนนั้นต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะว่ายากก็ไม่เชิงจะว่าง่ายก็ไม่ใช่คือมันมีโอกาสได้แหละแต่ไม่เยอะนะครับแต่ปรากฏว่ามันได้พอมันได้เนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเนี่ยต้องกลับมาไหว้ปีที่แล้วอีกรอบและแน่นอนนะว่าปีที่แล้วผมไปไหว้อีกรอบหนึ่งผมก็ขอใหม่คล้ายๆเดิมนี่แหละแต่ว่ามากกว่าเดิมปรากฏว่ากลับมามันได้นะนี่ก็เลยเป็นปีที่3ครับที่ผมต้องกลับมาที่วันนี้อารมณ์คล้ายๆแก้บนอ่ะแต่ว่าการแก้บนของผมคือแค่กลับมาไหว้อีกรอบหนึ่งแค่นั้นเองไหนๆเรามาไหว้แล้วครับเราก็เลยทำการหาข้อมูลเพิ่มว่าเฮ้ยทำไมฮ่องกงเนี่ยมันถึงเป็นสถานที่ที่แบบคนเชื่อเรื่องของดวงเรื่องของการขอพรเรื่องของแบบฮวงจุ้ยต่างๆแม้แต่ตึกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจะไปอีกหลายๆวัดนะครับเพื่อจะไปพิสูจน์ดูว่าแต่ละที่เนี่ยเขาว่ายังไงมีข้อมูลอะไรสำคัญมากฮะก็เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะพาไปดูกันนะหลายวัดเลยนะครับแล้วก็จบด้วยวัดที่ผมไปขอพรมาเนาะแต่ว่าสำคัญที่สุดเลยครับทุกคนผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วฮ่องกงเนี่ยไม่ได้เพิ่งมาฮิตเรื่องดูดวงเรื่องอะไรพวกนี้ตอนนี้นะครับจริงๆมีมานานแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันว่ามันเคยเกิดอะไรขึ้นมาบ้างครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมหลายๆคนเนี่ยนะครับชอบไปไหว้พระไปขอพรกันที่ฮ่องกงใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันฝังอยู่ในความเชื่อที่มีมาเนิ่นนานนะครับตั้งแต่สมัยโบราณเลยแหละคนฮ่องกงเนี่ยเชื่อว่าการบูชาเทพเจ้าจะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเพราะฉะนั้นเรื่องการไหว้การขอพรเลยกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตไปโดยปริยายแต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนคิดไม่ถึงคือฮวงจุ้ยเมืองครับเขาว่ากันว่าฮ่องกงเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้สุดๆไปเลยนะฮวงจุ้ยนะครับคือศาสตร์จีนโบราณที่ว่าด้วยการจัดวางพื้นที่และสิ่งของเพื่อสร้างสมดุลของพลังงานเพราะเขาเชื่อว่าทุกสิ่งบนโลกนี้มีพลังงานซ่อนอยู่ครับเพราะฉะนั้นครับถ้าเราจัดวางสิ่งต่างๆได้ดีเกิดพลังงานดีสิ่งที่ดีก็จะตามมาอย่างตึกในเมืองเนี่ยนะครับเขาสร้างตามหลักฮวงจุ้ยทั้งนั้นเลยนะฮะอย่างหนึ่งเลยครับตึกที่ดังมากครับคือตึก HSBC ครับเป็นหนึ่งในธนาคารใหญ่ของฮ่องกงนะครับที่ตั้งของตึกเนี่ยอยู่บนพื้นที่ทำเลทองโดยหันหน้าออกสู่ท่าเรือด้านหลังเป็นภูเขาส่วนด้านล่างตึกมีรูปปั้นสิงโตที่เชื่อว่าคุ้มครองไม่ให้พลังงานร้ายเนี่ยเข้ามาซึ่งเขาก็มีเรื่องเล่าด้วยนะครับว่าในตอนหลังเนี่ยมีตึกของ Bank of China เนี่ยมาสร้างอยู่ใกล้ๆกันซึ่งด้านบนตึกเนี่ยเขาสร้างเป็นแท่งสูงๆมันรูปร่างเหมือนดาบครับพอ HSBC เนี่ยเห็นแบบนั้นใช่ไหมเขาก็เลยมองว่ามันเหมือนกับพลังงานที่เข้ามาโจมตีเขาก็เลยสร้างเป็นโครงสร้างคล้ายปืนใหญ่ไว้ด้านบนตึกฮะแก้ทางอีกแล้วหันไปทางตึกของ Bank of China เลยนะและนอกจากนี้ครับถ้าลองสังเกตดูหลายตึกในฮ่องกงครับเขาจะมีรูหรือว่าเว้นช่องว่างตรงกลางตึกเอาไว้ด้วยนะเขาเรียกว่ารูมังกรครับเพราะเชื่อกันว่าพลังงานดีที่ไหลเวียนอยู่ทั่วเมืองเนี่ยจะไหลผ่านตึกจนเกิดความโชคดีพอยิ่งเอาเรื่องฮวงจุ้ยเมืองกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มารวมกันก็เลยไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมฮ่องกงเนี่ยถึงเป็นจุดหมายของสายมูนั่นเองตอนนี้มาสถานีนะครับเหยาหมาตีของ
เสียงพยายามออกเสียงให้ถูกอยู่นะครับเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับที่นี่เขาก็จะขอเรื่องการงานการเดินทางเนาะตอนนี้ครับมีผู้ร่วมคณะแสวงบุญของเราคุณพัทรวดีสวัสดีค่ะคุณอะไรอ่ะจุ๊บจิ๊บคุณจุ๊บจิ๊บและคุณพินพัทพินแพะและเย็นใจค่ะไปทำบุญกันค่ะไม่เชื่อ และตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะเดือนละประมาณ80 บาทครับคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสำหรับ Member ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลยโอเคครับจะบอกว่าศาลเจ้าแม่ทับทิมทินหัวเนี่ยถ้าอ่านดีๆเขาบอกว่าในฮ่องกงนี่มีเป็น100ที่นะครับเหตุผลเพราะว่าท่านเนี่ยแบบเหมือนประมาณว่าไว้สำหรับขอพรในเรื่องของการเดินทางปลอดภัยคือต้องบอกว่าเมื่อก่อนชาวฮ่องกงเนี่ยก็เป็นชาวประมงกันเยอะใช่ไหมฮะเขาก็เลยไหว้เนี่ยมีศาลของเจ้าแม่ทับทิมทินหัวเยอะเพราะว่าแบบต้องขอให้เดินทางโดยปลอดภัยสวัสดิภาพเพราะว่าสมัยก่อนทุกคนต้องเข้าใจกับว่าการออกเรือประมงสมัยก่อนนี่คือเทคโนโลยีไม่ดีเท่าทุกวันนี้อันตรายเนี่ยอาจจะแบบว่ากลับมาไม่ได้หรือหายไปนานหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็เลยต้องมีการขอพรพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันโอเคถึงแล้วทุกคนไปถึงแล้วนะฮะข้างในก็จะมีขนคู่แบบวนๆที่หลายๆคนเคยเห็นเนาะในฮ่องกงวัดแรกที่เรามานะครับที่นี่คือวัดทินหัวครับถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 1876 แล้วนะเพื่อบูชาทินหัวหรือว่าที่คนไทยรู้จักและคุ้นชื่อกันนั่นก็คือเจ้าแม่ทับทิมนั่นเองนะครับซึ่งท่านก็เป็นเทพีผู้คุ้มครองแห่งท้องทะเลนั่นเองนะฮะก็หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าอ้าวแล้วทำไมเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยถึงมาเป็นเทพีผู้คุ้มครองท้องทะเลได้มันมีเรื่องเล่าในตำนานแบบนี้ครับคือย้อนกลับไปนะครับเมื่อราวๆ 1,000 ปีก่อนนะครับมีหญิงสาวที่ชื่อว่าหลินโม่เหนียงครับเกิดในครอบครัวชาวประมงทั่วไปนี่แหละแต่เธอเป็นคนพิเศษครับเป็นเด็กที่มีความกตัญญูฉลาดและคอยช่วยเหลือคนอื่นตำนานเนี่ยนะครับเล่าว่าครั้งหนึ่งเนี่ยพ่อกับพี่ชายของเธอเนี่ยออกเรือไปเจอพายุใหญ่หลินโม่เหนียงครับหลับตานั่งสมาธิแล้วจิตของเธอเนี่ยก็เหมือนลอยออกไปช่วยให้เรือเนี่ยรอดพ้นกลับฝั่งได้อย่างปลอดภัยครับด้วยเหตุนี้ครับคนจึงเชื่อกันว่าเธอมีพลังจากสวรรค์ช่วยปกป้องผู้คนในท้องทะเลเมื่อเธอเสียชีวิตนะครับชาวบ้านฝูเจี้ยเนี่ยจึงสร้างศาลให้บูชาและตั้งชื่อว่ามาจู่นะครับอารมณ์คล้ายๆแม่ย่านางอะไรแบบนี้นะแล้วจักรพรรดิแห่งจีนนะครับก็ถวายพระยศให้เป็นทินหัวครับซึ่งหมายถึงราชินีแห่งสวรรค์แต่หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าแล้วทำไมต้องเรียกว่าเจ้าแม่ทับทิมคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยนะครับเมื่ออัญเชิญรูปปั้นของมาจู่เนี่ยมาไว้บูชาใช่ไหมเห็นว่าองค์เจ้าแม่แต่งเครื่องทรงสีแดงเหมือนอัญมณีทับทิมครับเรียกกันติดปากว่าเจ้าแม่ทับทิมครับซึ่งต่อมาเนี่ยนะครับเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยก็กลายเป็นที่รู้จักแพร่หลายจนกลมกลืนไปกับความเชื่อของไทยเรานั่นเองครับเช่นการนับถือเป็นแม่ย่านางเรืออะไรแบบนี้คุ้มครองชาวเรือและการเดินทางนั่นเองครับทุกคนก็ต้องบอกเลยว่าฮ่องกงเนี่ยนะครับมีวัดทินหัวเนี่ยกระจายอยู่หลายที่มากนะครับเพราะแน่นอนครับว่าฮ่องกงเนี่ยเป็นเมืองที่ติดทะเลมาตั้งแต่อดีตใช่ไหมเพื่อให้ชาวประมงเนี่ยครับมากราบไหว้และขอพรให้เดินทางปลอดภัยก่อนออกเรือนั่นเองส่วนจุดที่เรามาวันนี้ครับตั้งอยู่ในย่านเหยาหม่าเตยซึ่งถือว่าเป็นวัดทินหัวที่ใหญ่ที่สุดที่เหลืออยู่ในฝั่งเกาลูนะและต้องบอกว่าที่นี่เหมาะกับคนที่เดินทางบ่อยนะครับเพราะว่าสามารถมาขอพรเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางได้นอกจากนี้ครับใครทำมาค้าขายหรือว่าทำธุรกิจนะครับก็สามารถมาขอพรให้กิจการรุ่งเรืองได้เช่นกันส่วนวิธีไหว้ไม่ยากนะครับบอกชื่อนามสกุลที่อยู่และสิ่งที่อยากขอพรจากนั้นปักธูป3 ดอกครับหรือถ้าใครอยากขอลูกครับที่วัดก็มีเครื่องรางให้เช่ากลับไปบูชาได้เช่นกันเขาให้ไปแปะนะบอกว่าแปะที่หัวมังกรคือความรู้การศึกษาแปะที่ตัวคนพายเรือเนี่ยก็เป็นเรื่องของการงานมั่งคงนะครับเลื่อนตำแหน่งแปะที่ท้ายเรือคือไม่ใช่ตัวลำตัวเรือคือเป็นเรื่องธุรกิจแต่แปะที่ท้ายเรือคือรวมๆนะครับรวมไม่เอารวมอาจจะไม่สุดสักอย่างเอาใต้เรือดีกว่า อันนี้ผมขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะฮะว่าเจ้าแม่ทับทิมที่เรียกกันในไทยเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีองค์เดียวด้วยนะแต่หลักๆครับจะมี2องค์ครับคือมาจู่กับจุยบวยเนี้ยโดยทั้ง2องค์นะครับเป็นเจ้าแม่ทางน้ำเหมือนกันด้วยนะแต่จะมาจากคนละพื้นที่ของจีนซึ่งท่านเนี่ยจะแต่งชุดคล้ายๆกันอีกครับหลายคนก็เลยเรียกเจ้าแม่ทับทิมเหมือนกันแต่ด้วยความที่ว่ามีคนสับสนเยอะครับปัจจุบันศาลในไทยเนี่ยก็เลยรวมเป็นองค์เดียวกันไปเลยครับแต่ว่าต่างภาคกันไปนั่นเอง
เรียบร้อยครับนี่วัดแรกนะฮะที่เราแวะมากันต้องบอกว่าคนไม่ค่อยเยอะมากนะครับแต่ว่าค่อนข้างทันสมัยคือเราจะซื้ออุปกรณ์ไหว้อะไรเงี้ยมันจะมีเครื่องให้เราสามารถไหว้ได้เลยแล้วก็เวลาเราเข้าไปขอพรนะครับก็จุดธูป3 ดอกใช่ไหมไหว้ขอพรเรื่องปลอดภัยแล้วทองเนี่ยเอาไปแปะทองขาย$20ฮ่องกงนะฮะตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ100 บาทนะครับแล้วเอาไปแปะตามจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันส่งเสริมกับเรื่องที่เราสนใจในช่วงนั้นพอดีอะไรอย่างเงี้ยรถทัวร์ประมาณ10 คันได้นะครับมาที่วัดวังใต้เสียนจริงๆน่าจะเคยมากันเนาะคนมาฮ่องกงเคยมาไหมนะฮะก็เป็นวัดดังเนาะถ้าใครก็มากันเราก็เลยมาบ้างมาแนะนำให้ดูนะเป็นอพาร์ตเมนต์ใครไม่รู้นะแต่ว่าเขาทาสีแบบเนี่ยอันนี้เรียกได้ว่าส่วนรวมจิตใจนะครับ คนฮ่องกงทั้งหมดโอ้โหมากันแบบกี่รถทัวร์ก็ไม่รู้ที่นี่ก็ดังเรื่องความรักด้วยนะครับบางคนมาไหว้แบบว่าขอเรื่องความรักแบบเรื่องได้แดงใช่ไหมก็มีหลายเหตุผลนะหลายอะไรปัจจัยนะครับในการมาไหว้เนาะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีเรื่องอะไรบ้างไป ต่อมาครับถ้าพูดถึงวัดสายมูที่คนไทยนิยมมาไหว้ที่สุดเลยในฮ่องกงครับชื่อของวัดก็คือวัดว่องไทซินนะครับต้องติดอันดับแน่นอนนะหลายคนอาจจะคุ้นชื่ออยู่แล้วนะครับกับชื่อที่มีชื่อว่าหวังต้าเซียนนะวัดนี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1921 ถือว่าเป็นหนึ่งในวัดที่ดังมากเรื่องขอพรและสมหวังนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพและความรักเทพเจ้าหลักของวัดนี้ครับคือหวังต้าเซียนตามตำนานเนี่ยนะครับเล่าว่าในอดีตท่านเคยเป็นเต่าทองครับที่อยู่บนบัลลังก์ของเง็กเซียนฮ่องเต้จนกระทั่งได้มาเกิดเป็นมนุษย์ในสมัยของราชวงศ์จิ้นครับช่วงเวลานี้ครับท่านได้ทำความดีไว้มากมายมีการบำเพ็ญเพียรและปรุงยาเพื่อช่วยรักษาคนจนมีคนศรัทธาครับและถูกยกย่องให้กลายเป็นเซียนตามความเชื่อเนี่ยท่านมีความสามารถในการรักษาโรคครับคนส่วนใหญ่จึงนิยมมาขอพรเรื่องของสุขภาพนั่นเองแต่ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพเท่านั้นนะที่นี่เขายังดังเรื่องของความรักด้วยนะครับเพราะว่ามีเทพเจ้ายุคโหลนะครับซึ่งหลายคนเรียกกันว่าเทพเจ้าด้ายแดงตามตำนานนะครับท่านคือชายชราที่ภรรยาเสียชีวิตและสวดมนต์ขอให้ได้ไปอยู่กับคนรักบนดวงจันทร์โดยเขาเชื่อกันนะครับว่าท่านจะถือสมุดเล่มหนึ่งเอาไว้ในมือในนั้นเชื่อกันว่ามีรายชื่อของคู่แท้ที่ถูกผูกด้ายแดงเอาไว้นะวิธีการไหว้ขอพรนะครับเริ่มจากอธิษฐานขอพรหน้าท่านก่อนหลังจากนั้นนะครับใช้มือคีบด้ายแดงตามท่าที่บอกไว้ซึ่งสิ่งสำคัญคือห้ามให้ด้ายแดงหลุดมือเด็ดขาดนะครับจากนั้นก็เอามือไปลูบที่เท้าของรูปปั้นเนื้อคู่เพศที่เราต้องการครับและเอาด้ายแดงเนี่ยไปผูกไว้ที่เชือกข้างๆพอเสร็จพิธีครับให้เดินถอยออกมาแล้วขอพรย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ตอนเราไปเนี่ยนะครับพอดีเลยฮะกำลังปิดปรับปรุงอยู่นะครับในช่วงนี้เพราะถ้าเกิดใครนะครับตอนนี้อยากมาขอคู่นะครับบอกเลยว่าช้ำหนักกว่าเดิมครับนอกจากจะยังไม่มีคู่แล้วมาถึงเทพยังหนีท่านไปอีกโอ้โหผู้คนมากมายต้องการจะหยุดฉันมาถึงทำอะไรไม่รู้รูปมังกรกันนะรูปมังกรกันรูปด้วย身体健康啊！ก็คิดดูว่าวัดนี้มีบันไดเลื่อนอะสะดวกสบายแค่ไหนก็ว่ากันกำลังขึ้นไปข้างบนแล้วนะตรงนี้เป็นเทพนักสัตว์นะครับโอ้โหมีตั้งแต่หมดแล้วก็ตรงมือเนี่ยครับก็จะมีคนมารูปนะครับคิดว่าผมก็น่าจะต้องรูปปีเกิดตัวเองก็คือผมเปิดปีวัวนี่ครับเขาทำพื้นที่นะครับให้สำหรับคนมาจุดธูปไหว้นะครับแล้วก็เสี่ยงเซียมซีขอพรใหญ่มากอันนี้คือแบบคนเยอะจริงวิธีไหว้มันก็จะเหมือนเป็นเทพ3 องค์ใช่ไหมเราก็ต้องไหว้เราไหว้รวมไปเลยก็ได้เราก็ค่อยปักธูปแยกแต่ว่าที่บินเห็นคนมีอายุหน่อยเขาจะไหว้เสร็จเขาจะหันไหว้เหมือนไหว้4 ทิศข้างหลังก่อนแล้วก็หมุนขวาแล้วก็หันไหว้ท่านเทพแล้วก็หมุนซ้ายใช่เสร็จแล้วก็เอาธูปไปปักแล้วบางคนเขามีความเชื่อว่าถ้าเกิดแบบอยากให้โชคดีพวกแบบมีเงินค้าขายอะไรเงี้ยเขาก็จะเอาพวกอุปกรณ์กระเป๋าตั้งหรือที่เขาใช้ทำอาหารกินไปวนเหนือธูป3 ครั้งใช่ก็เป็นอันเสร็จแล้วก็สามารถไปหยิบเซียมซีมาทำนายได้ก็คือที่เนี่ยเซียมซีจะฟรีแล้วเขาก็จะมีกระดาษให้ใบหนึ่งก็เหมือนไปจดเลขแล้วก็ไปรับอีกที่หนึ่งอันนี้อย่างพี่ตุ๊กก็ใช้โทรศัพท์ในการทำอาหารกิน
ก็มาวน3 รอบเฮงๆเลยด้วยค่ะ กระเป๋าตังค์ด้วยอุ้ยระวังร้อนรวยๆนะคะรวยพอเราเสี่ยงเซมซีเสร็จแล้วเขาก็จะมีกระดาษอย่างที่พี่บอกว่าให้จดเลขใช่ไหมแล้วเราเขาไม่มีเครื่องอย่างนี้คือเดินบันไดลงมาแล้วก็มีเครื่องอย่างนี้แล้วก็มากดเลขที่เราจะเอาแล้วก็กดปริ้นแล้วก็จะได้เป็นใบอันนี้มาเลย หลังจากทุกคนไหว้เสร็จใช่ไหมเดินหันขวาเดินลงมาปุ๊บเจอนี่ General Office นี่ตู้อยู่นี่เลยแล้วก็กดเบอร์ได้เลย ใช่ นี่ครับคนที่จะมาไหว้ผู้เฒ่าจันทราครับขอเรื่องความรักเหมือนเขียนอะไรสักอย่างอยู่ ผมจะแปลนะเผยเย่เหลาปิดทำการชั่วคราวนะครับก็คือเอาง่ายๆครับระหว่างตั้งแต่17 มีนาคมจนกว่าจะเสร็จสมบูรณ์คือยังไม่รู้เมื่อไหร่แปลว่าถ้าใครจะมาขอเรื่องความรักช่วงนี้นะครับปิดนะครับไม่เคยมีดวงกับความรักซะเลยเนี่ยขนาดจะมาขอพรเทพเจ้ายังปิดหนีทุกคนที่ดูนะฮะอันนี้ไม่ใช่ผมนะครับอันนี้ผมแค่อธิบายให้ฟังว่าเผื่อคนมาช่วงนี้แล้วเขาจะมาขอบอกว่าเขาจะมาขอเนื้อคู่ขอความรักนะครับปรากฏว่ามาถึงครับเทพปิดหนีแล้วเรียบร้อยนะรีโนเวทเทพปิดรีโนเวทนะฮะทุกคนโอเคครับและนี่ก็คือหวังต้าเซียนนะครับวัดที่เรียกได้ว่าโอ้โหยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วมั้งในฮ่องกงกับคนเยอะมากนะก็ไหว้ให้ถูกวิธีนะครับก็อาจจะเสริมสิริมงคลทำบุญเลยก็ทำด้วยความสบายใจนะครับอย่าให้มันเยอะจนเกินไปนะครับเอาที่เรารู้สึกว่าเราไม่เดือดร้อนอะไรแล้วก็มันทำให้เรามีทัศนคติการใช้ชีวิตที่แบบมั่นใจมากขึ้นมันก็จะส่งเสริมเองนะฮะโอเคไปกันออกมาหน้าวัดแล้วนะโอ้โหว่าคนเยอะมากคือถ้าไม่เห็นข้างหลังเป็นวัดอะความรู้สึกผมคือมาดิสนีย์แลนด์ตอนแรกเป็นดิสนีย์แลนด์ที่แบบผู้ใหญ่มาเที่ยวเยอะๆแค่นั้นเองนะฮะโหคนเยอะจริงเหมือนแบบหน้าทางเข้าแล้วก็ตอนนี้ผมสงสัยเดี๋ยวข้างหน้าเรามีอะไรรู้ไหม Temple Mall นะครับแปลเป็นไทยง่ายๆว่าวัดศูนย์การค้าวัดทุกคนดูนี่ Temple Mall ยิ่งใหญ่เกรียงไกรไปดูครับไม่ได้ขายของวัดครับ เป็นห้างปกตินี่แหละแค่อยู่ข้างวัดเฉยๆโอ้ใหญ่นะเนี่ยห้างสรรพสินค้าเลยเนี่ยก็คือห้างเนี้ยก็ขายดีไปโดยปริยายเพราะว่าคนมาไหว้พระเยอะใช่ไหมครับเสร็จก็กินข้าวเลยเนี่ยมีร้านอาหารมีให้ช้อปปิ้งต่อครบวงจรนะ ต่อไปนะครับเป็นวัดนางชีฉีหลินนะฮะก็เขาบอกว่าเป็นสำนักชีก็น่าจะเป็นที่เดียวในฮ่องกงนะครับของผู้ที่การมหายานนะฮะแล้วก็บอกว่าที่นี่มีพลังงานธรรมชาติเข้มข้นมากคือถ้าใครไปอยู่เนี่ยจะช่วยกระจัดสิ่งไม่ดีความเครียดอะไรต่างๆนะออกไปจากจิตใจเราได้ สถานที่ต่อมาครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องบอกว่าเงียบสงบมากๆและผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับว่ามันมีสถานที่ที่สวยแบบนี้อยู่ในฮ่องกงด้วยครับนี่คือสำนักนางชีฉีหลินนะฮะเป็นสำนักพุทธฝ่ายมหายานสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1934 แล้วนะความพิเศษครับคือตัวอาคารทั้งหมดนะครับสร้างด้วยไม้และไม่ใช้ตะปูเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นที่เดียวในฮ่องกงนะครับที่สร้างด้วยวิธีแบบนี้สถาปัตยกรรมของวิหารเนี่ยเป็นแบบราชวงศ์ถังนะครับภายในนะครับประดิษฐานนะครับพระพุทธรูปสำคัญหลายองค์เลยส่วนหน้าวิหารเนี่ยก็จะมีสระบัวขนาดใหญ่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญในพระพุทธศาสนานั่นเองคนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่ครับไม่ได้มาขอพรเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับแต่มาเพื่อทำจิตใจให้สงบเชื่อกันว่าการมากราบไหว้ที่นี่จะช่วยขจัดความเครียดสิ่งไม่ดีและความโชคร้ายออกไปได้ครับถ้าเดินออกมาจากวัดอีกนิดเดียวนะครับคุณจะเจอกับสวนหนานเหรียญซึ่งสวนนี้ครับออกแบบในสไตล์ราชวงศ์ถังเหมือนกันมีจุดไฮไลท์คือศาลาสีทองที่ตั้งอยู่กลางน้ำเป็นมุมยอดฮิตนะครับที่ใครมาก็ต้องแวะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนั่นเองแล้วมันสวยมากคือแบบมันมีความแบบผสมญี่ปุ่นปะไม่แน่ใจสวยมากออกมาจากอินเนอร์ฮอลล์เลยครับจะบอกว่าอุ๊ยอันนี้สวยมากทุกคนแบบสวยจริงๆอ่ะคือไม้เขาอะครับแบบทั้งหลังอะ
ทั้งตัวอาคารทั้งหมดโหแบบสวยมากไม้เนียนละเอียดสวยงามแล้วก็พระพุทธรูปด้านในนะครับต้องบอกว่าโหแบบเป็นสีทองคำแบบดูสะอาดดูสงบคนน้อยแบบดีมากอันนี้คือข้างในถ่ายไม่ได้นะครับผมก็เลยไม่สามารถเอาภาพมาฝากได้แต่อยากให้ทุกคนเข้ามาดูด้วยตัวเองคือดีมากแล้วคนน้อยมากครับแล้วก็เข้าไปแล้วมันรู้สึกถึงความสงบจริงๆเพราะว่าเขาให้ขอเรื่องความสงบใช่ไหมเรื่องแบบว่าไม่ต้องมีภาวะความเครียดคือเข้าไปมันรู้สึกผ่อนคลายมากครับแบบดีจริงๆอันนี้นี่น่าจะเป็นอันที่ผมไปแล้วรู้สึกแบบชอบแบบประทับใจเลยนะครับชีหลินนะครับชีหลินฉีหลินนะนั่นแหละกลับมาอีกครั้งนะครับร้านอะไรนะฟอเก๋ฟอกีนี่ต้องมีปริมาณขั้นต่ำ$45ฮ่องกงนะฮะต่อคนต้องกินเท่านี้นะครับไม่ใช่มานั่งเฉยๆไม่ได้นะลองชิมดูก่อนว่ารสชาติเดิมไหมเท่าที่เคยกินไม่โดนเตะอะไม่โดนเตะอะ ผมบอกแล้วอร่อยหลังจากกินข้าวเสร็จนะครับเราข้ามมาฝั่งเกาะฮ่องกงเนาะเราจะไปวัดหม่านโหมนะหม่านโหมนี่ก็เป็นวัดดังครับวัดเก่าแก่ด้วยที่อยู่ในโซนเมืองนะต้องบอกว่าหม่านโหมเนี่ยก็คือจริงๆมีเทพเจ้า2 องค์อยู่ในวัดก็คือบางคนน่าสนใจแบบเรื่องแบบเทพแห่งวรรณกรรมการเรียนอะไรเงี้ยเทพเจ้าหม่านส่วนโหมนี่คือเทพกวนอู่นะฮะเป็นเทพเจ้าแบบแห่งการรบอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเขาก็เลยแบ่งเป็นแบบบู๊กับบุญกับบู๊อะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ว่าเราอยากไหว้ฝั่งไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปไหว้กันนะฮะเดี๋ยวเราเดินไปห่างจากร้านฟอกีเมื่อกี้ที่เรากินประมาณแบบ4 นาทีนะถึงแล้วครับเคยมาไหมครับเหมือนคือใช่แต่นี่มันอยู่กลางเมืองแล้วก็คนมาไหว้เยอะนะมาอีกที่วัดหนึ่งนะครับนี่คือวัดหมานโหม่นะฮะก็ต้องบอกว่าถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ช่วง1847ถึง1862นะหลักๆคือคนมาไหว้เพื่อบูชาเทพเจ้า2 องค์ด้วยกันครับองค์ที่คลุมผ้าสีแดงคือเทพเจ้าหมานนะครับท่านเป็นเทพแห่งวรรณกรรมเพราะฉะนั้นเป็นที่นิยมมากในหมู่สายวิชาการเช่นนักเรียนนักศึกษามาขอพรให้ตนเองเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนครับส่วนเทพอีกองค์นึงครับที่คลุมผ้าสีเขียวเนี่ยนะครับผมก็เป็นเทพโหมนะครับท่านเป็นเทพแห่งการต่อสู้ครับคนก็จะนิยมนะครับมาขอนะครับในเรื่องของความซื่อตรงความซื่อสัตย์ในหมู่ของคนรอบตัวนะครับหรืออย่างเช่นใครโดนโกงอยากได้ความยุติธรรมก็จะมาขอตรงนี้เหมือนกันนะซึ่งถ้าให้ดีนะครับมาไหว้ทั้ง2 องค์พร้อมกันเลยก็ได้การไหว้นะครับอยากมาขอเรื่องการเรียนให้ขอกระเทพหม่านนะครับให้ไปซื้อลิปบิ้นสีเขียวนะครับเขียนชื่อเราลงไปแล้วเอาลิปบิ้นเนี่ยมาวนบนควันธูปนะครับและเอาอุปกรณ์การเรียนเนี่ยมาวนด้วยก็ได้นะส่วนวิธีไหว้เทพโหมงนะครับเขาจะมีชุดไหว้ให้ซื้อครับอย่างแรกเลยคือจะต้องจุดเทียนก่อนหลังจากนั้นเนี่ยนะครับจุดธูปใหญ่3 ดอกไหว้ดินฟ้าอากาศต่อมาจุดธูปเล็กไหว้ขอพรองค์เทพส่วนกระดาษที่เขียนขอพรให้เอาไปวางไว้รอเจ้าหน้าที่เอาไปเผานั่นเองครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็บนหลังคาเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีเป็นสัญลักษณ์รูปปลากับมังกรคือเป็นปลาที่หัวเป็นมังกรนะทำหน้าที่ปกป้องนะครับวัดแห่งนี้อยู่นะก็เป็นสัญลักษณ์ทางเนี่ยฮวงจุ้ยหรือสักอย่างนี่แหละแล้วก็รอบๆเป็นศาลเจ้าที่เรียกได้ว่าแปลกตาเพราะว่ารอบๆเป็นตึกหมดเลยฮะเห็นไหมเนี่ยอยู่กลางโดงตึก
มากันอีกวัดหนึ่งนะครับนี่คือวัดดังนะครับที่นี่คือวัดเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมนะครับถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 1873 แล้วเป็นที่นิยมมากๆในหมู่คนที่ศรัทธาเจ้าแม่กวนอิมครับคนมักมาเน้นขอพรในเรื่องของโชคลาภและการเงินเพราะว่าที่นี่เขามีพิธีพิเศษครับที่เรียกกันว่ายืมเงินเจ้าแม่กวนอิมนะครับเป็นพิธีที่จัดขึ้นแค่ปีละครั้งนะครับในวันเปิดทรัพย์ซึ่งจะจัดขึ้นหลังตรุษจีนนะครับไปอีก26 วันวิธีการครับคือเริ่มจากบูชาดอกไม้จุดธูปเทียนแล้วก็อธิษฐานบอกชื่อนามสกุลที่อยู่จำนวนเงินที่อยากได้ครับโดยที่ห้ามบนนะครับหลังจากนั้นนะครับปักธูปลงในกระถางใหญ่แล้วหยิบผงธูปใส่ในซองแดงที่เตรียมไว้ครับก่อนที่จะเอาซองแดงนะครับวนเหนือกระถางธูป3 รอบแล้วเก็บซองไว้ถ้าพรที่ขอเป็นจริงครับต้องกลับมาไหว้ขอบคุณพร้อมกับชุดไหว้และกระดาษเงินกระดาษทองเป็นเหมือนกับการคืนเงินให้กับเจ้าแม่กวนอิมนั่นเองนะแต่ถึงไม่ได้มาช่วงนั้นนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเพราะว่าเราสามารถสักการะขอพรเรื่องของโชคลาภได้ตลอดทั้งปีและที่สำคัญครับที่วัดเขายังมีวิธีไหว้เป็นภาษาไทยด้วยฮะแถมเจ้าหน้าที่ก็พูดไทยชัดมากครับแต่ว่าคนไทยนี่มาเยอะแน่นอนนะฮะใครอยากมาก็มาลองได้เลยเรียบร้อยนะครับมีผิดถูกบ้างขอโทษท่านไปแล้วเพราะว่าแต่คือเขามีป้ายบอกนะว่าปักอันไหนแต่เนื่องจากแบบกระถางให้ปักมันเยอะมากเขาก็เลยงงๆแต่เจ้าหน้าที่พูดภาษาไทยได้นะครับเพราะนั้นถ้าใครงงก็ถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะฮะก็เป็นการมาขอพรเจ้าแม่กวนอิมก็คือขอพรทุกเรื่องอันนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะแต่ก็ไม่ได้แบบว่าใช้เงินอะไรมากมายคือประมาณ$40ฮ่องกงเนี่ยซื้อชุดในการไหว้ครับ46ก็ประมาณ160 บาทนะครับ160-70 บาทประมาณนี้ไม่ถึง200 บาทนะก็ไหว้แล้วก็เป็นสิริมงคลเสริมความมั่นใจในการใช้ชีวิตอะไรของท่านก็ว่ากันไปฮะก็อันนี้คือภารกิจของวันนี้ครับก็เดี๋ยวเรายังเหลืออีกที่หนึ่งครับที่สุดท้ายที่ทุกคนน่าจะรู้ว่าผมมาเพื่อแก้สิ่งที่ผมขอเอาไว้เมื่อปีก่อนนะครับซึ่งเป็นปีที่3แล้วไปดูวันพรุ่งนี้กันและรอบนี้นะครับเราเดินทางเที่ยวสะดวกครับเพราะว่ามีแบ็คเก็ตและเกจนะครับรุ่นวิลสันมาด้วยครับรุ่นนี้ใช้สะดวกมากเพราะเป็นกระเป๋าเดินทางรุ่นฝาเปิดหน้ากระเป๋านี้มีฟังก์ชันครบมากไม่ว่าจะขยายข้างเพิ่มพื้นที่ใส่สัมภาระนะครับใต้กระเป๋ามีบอททอมกริปนะครับทำให้ยกง่ายและยังมีล้อครับฮิโนโมโตะนะครับที่มาพร้อมกับระบบเบรกฮิโนเบรกด้วยนะจะลากไปเที่ยวไหนครับลากง่ายวัสดุที่ใช้แข็งแรงน้ำหนักเบาใครชอบเดินทางแนะนำครับแบ็คเก็ตและเกจนะครับมีหลายรุ่นหลายขนาดหลายสีให้เลือกหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและสั่งซื้อผ่านทางช่องทาง Marketplace แค่พิมพ์ว่า Baggage Luggage กระเป๋าเดินทางก็เจอเลยนั่นแหละครับทุกคนแล้วเราก็มาถึงที่สุดท้ายแล้วนะครับก็คือเอาง่ายๆที่เนี่ยคือความตั้งใจทั้งหมดในทริปที่ผมตั้งใจมาฮ่องกงนะครับรอบนี้เพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าผมเคยมาขอนะครับที่นี่เป็นครั้งที่3นะครับ2 ครั้งผมได้ทั้ง2 ครั้งเลยคือผมขอไม่มีอะไรมากผมไหว้ตามพิธีของเขาทุกอย่างแล้วก็จบด้วยการที่ว่าถ้าได้ปีต่อไปผมจะมาไหว้ใหม่นะครับซึ่งนี่ก็เป็นการมาครั้งที่3เพราะว่าของปีที่แล้วได้ไปแล้วนะนั่นแหละไปครับนี่คือแชกงหมิวนะและสุดท้ายครับนี่คือวัดที่เป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญนะครับและก็เป็นจุดหมายปลายทางที่ทำให้ผมเนี่ยนะครับต้องมาฮ่องกงเป็นเวลา3 ปีติดกันนะครับนั่นก็คือวัดแชกงหมิวนะครับหรือที่คนไทยเรียกกันว่าวัดกังหันลมนั่นเองที่นี่ก็สร้างขึ้นเพื่อบูชานะครับแม่ทัพแชกงนะถามว่าท่านคือใครนะครับท่านก็เป็นแม่ทัพในสมัยของราชวงศ์ซ่งใต้ที่เก่งมากๆในตอนนั้นเนี่ยท่านสามารถปราบกบฏทางตอนใต้ของจีนได้สำเร็จนะครับและแม้ท่านจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับคนก็ยังศรัทธาในตัวท่านอยู่จนถูกยกย่องครับในฐานะเทพมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะปัจจุบันนี้ครับวัดนี้ก็ขึ้นชื่อมากๆในเรื่องของการขอโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับโอเคก็เดี๋ยวจะเอาชุดนะเราซื้อเป็นชุดของผมซื้อแพงสุดเพราะว่ามันได้มาตลอดไม่ถ่ายเพราะว่าทุกคนมาซื้อมาไหว้หมดมาไหว้ตามนี่ฮะแกะโอ้แล้วทัวร์ที่มาลงคือคนไทยล้วนๆพวกเราชาวไทยนะครับไม่เชื่ออะไรง่ายๆเขาก็มีทัวร์นะแล้วก็เหมือนประมาณว่ามีบทพูดนะฮะแต่ผมไม่เคยมาพูดอะไรขนาดนั้นนะคือผมไหว้ก็ขอในใจแค่นั้นเลยก็คนไทยมาเยอะจนเรามีภาษาไทยครับสตาฟก็พูดไทยได้นะครับแล้วก็มีทัวร์ไทยมาแล้วก็ไหว้ตามเลยสำหรับวิธีการไหว้แบบคร่าวๆนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปซื้อชุดธูปมาก่อนจากนั้นให้เขียนชื่อนามสกุลและพรที่เราต้องการขอเนี่ยครับลงบนกระดาษสีแดงและเริ่มจุดธูปไหว้ฟ้าดินเป็นอันดับแรกครับแล้วเอาธูปไปปักตามขั้นตอนนะซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ครับคอยบอกขั้นตอนต่างๆอยู่และหลังจากปักธูปเสร็จหมดแล้วนะครับให้เรามาหมุนกังหันลมที่ตั้งอยู่ข้างรูปปั้นแม่ทัพแชกงครับใบพัดทั้ง4 ใบหมายถึงเดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงโชคลาภและสมปรารถนาวิธีการหมุนครับคือถ้าชีวิตยังไม่ราบรื่นครับให้หมุนจากซ้ายไปขวานะครับแต่ถ้าชีวิตราบรื่นดีอยู่แล้วครับ
แต่อยากให้ดีขึ้นอีกให้หมุนจากขวาไปซ้ายครับจากนั้นให้มาตีกลองที่อยู่2ฝั่งนะครับซ้ายขวาอย่างละ3ครั้งและเอากระดาษขอพรที่เขียนไว้ใส่ลงในกล่องเพื่อรอทำพิธีต่อไปนั่นเองโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็บรรลุจุดประสงค์นะครับในการมาฮ่องกงครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่บอกไปครับอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับจริงไม่จริงไม่ทราบได้นะครับแต่ว่าในมุมของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าการขอพรมีจริงเนี่ยอันนี้ในตรรกะเป็นลอจิกของผมนะผมคิดว่ามันน่าจะต้องเกิดจาก1คือถ้ามีจริงเนี่ยผมเชื่อว่าท่านคงไม่ได้ประทานพรทุกอย่างสำเร็จหรอกถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเนี่ยน่าจะเขาเรียกว่าอะไรโดนบันดาลให้โอกาสผ่านเข้ามาหาเราทีนี้เวลาโอกาสมาหาเราเนี่ยมันสำคัญเลยว่าตัวเราเนี่ยมีคุณสมบัติพร้อมที่จะรับโอกาสนั้นไหมก็คือง่ายๆว่าเราดีพอไหมเราเก่งพอไหมอย่างแค่นั้นแหละตอนนั้นเวลาผมมาขอพรเสร็จสิ่งที่ผมจะกลับไปทำคือก็จะไปขยันก็จะไปตั้งใจทำงานก็จะไปพัฒนาตัวเองให้มากกว่าเดิมครับเวลามันมีโอกาสดีๆเข้ามาเนี่ยมันจะได้รับไว้ได้หมดพอรับไว้ได้หมดเนี่ยมันก็สมปรารถนาอย่างที่ผมเคยมาขอพรไปแล้ว2ครั้งนะครับซึ่งได้ทั้ง2ครั้งเลยนะก็ต้องบอกว่าผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าขอพรแล้วมันนำพาโอกาสดีๆมาให้อย่างที่2คือผมมีความตั้งใจแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยได้อย่างดีและกันในโอกาสที่ได้รับมันก็เลยได้ตามนั้นซึ่งรอบนี้ผมก็ขอใหม่นะครับไปดูกันว่าปีหน้าผมจะต้องมาอีกไหมเพราะว่าถ้ามันได้ตามที่ผมขอนะครับปีหน้าผมก็จะต้องมาอีกรอบหนึ่งนะครับในการมาเขาเรียกว่ามาไหว้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าขอท่านไว้แบบนั้นนะฮะแต่ว่ารอบนี้ครับเราไปกันหลายที่เลยเพราะว่าเราก็อยากรู้นะว่าทำไมฮ่องกงเนี่ยเขาถึงขึ้นชื่อเรื่องของการมูนะทำไมเขาถึงมีความเชื่อเรื่องแบบต่างๆฮวงจุ้ยอะไรก็แล้วแต่ครับมากมายเต็มไปหมดนะตึกที่สร้างทั้งหมดเนี่ยก็นี่ก็เป็นรูปแบบความเชื่อรูปแบบหนึ่งนะครับใช้วิจารณญาณในการชมนะครับก็ใครนะครับอยากมาตามรอยก็ลองมาไหว้ดูได้หรือมากับทัวร์แบบนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องจำอะไรเองก็ไปไหว้ตามๆเขาเลยนะส่วนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้เราจะเดินทางกันต่อนะบ๊ายบาย